ห็นภาพเมืองนี้ไหมครับนี่มันสวยเหมือนหลุดออกมาจากในเทพนิยายเลยนะแต่คุณอาจจะไม่เชื่อว่าที่นี่คืออดีตสลัมที่คนอิตาลีอยากลืมมันไปและถูกตราหน้าว่าเป็นความอัปยศของประเทศเพราะในขณะนั้นที่โลกกำลังถูกพัฒนาไปไกลคนที่นี่กลับยังใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำผู้คนนับ10แออัดอยู่ในห้องเล็กๆห้องเดียวไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาและนอนรวมกับสัตว์ชีวิตแร้นแค้นเต็มไปด้วยความยากจนและเสี่ยงต่อโรคระบาดแต่แล้ววันหนึ่งผู้คนเกือบทั้งเมืองก็หายออกไปจากเมืองนี้จนถูกปล่อยให้กลายเป็นเมืองร้างและจนวันหนึ่งผ่านไปที่นี่ก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่และคนจากทั่วทั้งโลกก็เดินทางกลับมาที่นี่เพื่อมาดูด้วยตาตัวเองว่าคนในอดีตเคยใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำนี้กันได้ยังไงซึ่งยูเนสโกกำหนดเลยนะครับว่าคุณจะตกแต่งข้างในหรูหราแค่ไหนก็ได้แต่ภายนอกห้ามไปยุ่งเพราะนั้นมาที่นี่จะได้เห็นอะไรที่มันเป็นแบบออริจินอลจริงและที่นี่ก็กลายเป็นบ้านถ้ำนับถลังขึ้นมาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คนทั้งโลกอยากมาเห็นสักครั้งหนึ่งและเมืองนี้ก็คือมาเตราแห่งประเทศอิตาลีสวัสดีนะครับทุกคนนะฮะเราเข้าสู่โกเวนโกครับและนี่เราอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะฮะผมเพิ่งขับรถนะครับมาจากเมืองนาโปลีฮะมายังเมืองหนึ่งที่คิดว่าคนไทยน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับมาเทราเป็นเมืองโบราณนะที่สวยมากเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยที่นี่ถูกเรียกว่าเป็นความอัปยศของอิตาลีเลยซึ่งมันมาได้ยังไงเรื่องราวเหล่านี้ครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้ขอเช็คอินก่อนนี่อยู่หน้าโรงแรมแล้วนะครับซึ่งโรงแรมเราอยู่ในเขตเมืองใหม่ที่มันค่อนข้างจะใกล้เข้าเมืองเก่าฮะมันจะอยู่แบบต้นเดี๋ยวไปเช็คอินแป๊บเดี๋ยวดูกันเช็คอินเรียบร้อยโรงแรมนี้เป็นโรงแรมถ้ำนะครับเห็นปะโอ้นี่คือวิวจากหน้าโรงแรมนะทุกคนโรงแรมเขาบอกว่าแนะนำก็คือเมืองนี้เสน่ห์คือการหลงฮะซึ่งมันดูน่าหลงจริงคือมันเป็นภูเขาครับมันสลับซับซ้อนมันไม่สามารถเดินไปตรงๆได้เพราะนั้นมันจะมีความงงๆอยู่ทุกวันนี้นะครับโลกเราเนี่ยนะครับมีเมืองล้ำๆเมืองที่ทันสมัยเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยแต่เชื่อไหมครับว่าอิตาลีเนี่ยมีอยู่เมืองนึงครับได้ชื่อว่ามีคนอาศัยอยู่ติดต่อกันยาวนานที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยนะฮะและเมืองนี้มีชื่อว่ามาเตราคือเขาเนี่ยมีหลักฐานเลยนะครับว่ามีมนุษย์เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เนี่ยตั้งแต่ยุคหินหรือราวๆหมื่นปีก่อนนู้นเลยนะฮะผู้คนเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันครับจุดเริ่มต้นของเมืองนี้ครับอยู่ที่ย่านเมืองเก่าที่เรียกว่าซัสซีดิมาเตราครับไฮไลท์ที่ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนใครในโลกคือบ้านของเขาเนี่ยไม่ได้ก่ออิฐสร้างขึ้นมาบนดินปกติแต่มันคือการเจาะลึกเข้าไปในหน้าผาหินปูนจนกลายเป็นหมู่บ้านถ้ำนับพันหลังเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆตามภูเขาแบบที่เห็นตอนนี้เลยแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมคนยุคหินเนี่ยถึงมาหมกตัวอยู่ที่นี่เหตุผลก็คือภูมิประเทศตรงนี้มันเต็มไปด้วยโพรงหินธรรมชาติครับคนยุคนั้นเนี่ยก็เลยใช้โพรงพวกนี้แหละเป็นที่หลบภัยแล้วค่อยๆสกัดหินผุดขยายให้มันกว้างขึ้นพอเวลาผ่านไปจากโพรงเล็กๆมันก็กลายเป็นชุมชนที่คนแห่เข้ามาอยู่กันจนเต็มไปหมดบอกว่าโรงแรมเขาน่ารักมากนะเขาแบบอธิบายทุกอย่างละเอียดมากนะครับใส่ใจแขกผู้เข้าพักทุกคนนะสวยมากเหมือนในนิยายอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมที่เนี่ยถึงเขาใช้คำว่าเคยเป็นความอัปยศอับอายของอิตาลีมาก่อนนะไปฟังกันครับในยุคที่มาเตราเนี่ยเจริญสุดๆเขามีการแบ่งโซนบ้านตามชนชั้นกันด้วยนะโดยหลักๆจะมี3โซนนะครับเริ่มจากซัสโซคาเวโอโซโซนนี้คือบ้านถ้ำออริจินอลเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวบ้านกับคนใช้แรงงานอาศัยอยู่ถัดมาครับคือซัสโซบาริซาโนครับโซนนี้จะคึกคักหน่อยครับมีพ่อค้าช่างฝีมือแล้วก็หน้าตาบ้านเนี่ยจะเริ่มดูเป็นตึกเป็นบ้านคนทั่วไปมากขึ้นและส่วนที่อยู่สูงที่สุดตรงกลางเมืองเรียกว่าลาชิวิต้าตรงนี้ครับเหมือนไข่แดงของเมืองเลยนะเป็นที่ตั้งของมหาวิหารและเป็นย่านของคนรวยและชนชั้นสูงในสมัยนั้นแต่เรื่องราวนะครับมันมาพลิกผันเอาช่วงศตวรรษที่20ครับในขณะที่เมืองอื่นๆในอิตาลีเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลแล้วใช่ไหมแต่มาเตรากลับเป็นเมืองที่เหมือนถูกสตาร์ฟเอาไว้คนที่นี่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำมืดๆไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาความเป็นอยู่คือแออัดและสกปรกมากแทบไม่ต่างอะไรจากคนยุคหินเมื่อ1,000 ปีก่อนเลยนะคำถามคือแล้วเมืองถ้ำสลัมพลิกโฉมมาเป็นเมืองระดับโลกได้ยังไงในปี 1945 นะครับมีนักเขียนคนหนึ่งชื่อว่าคาร์โลเลวีเขาได้ตีแผ่ความยากลำบากขั้นสุดของคนที่นี่ลงไปในหนังสือของเขาพอหนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ออกไปปุ๊บคนทั้งอิตาลีเนี่ยถึงกับช็อกว่าเฮ้ยประเทศเราเนี่ยยังมีคนใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำแบบนี้อยู่อีกเหรอจนในที่สุดรัฐบาลอิตาลีทนแรงกดดันและความอับอายไม่ไหวเลยสั่งอพยพด่วนครับพาชาวเมืองกว่า 15,000 คนย้ายออกจากสลัมถ้ำไปอยู่แฟลตที่รัฐเนี่ยสร้างให้ใหม่การย้ายออกครั้งนั้นนะครับทำให้มาเตราครับกลายเป็นเมืองร้างที่เงียบสงัดไปหลาย10 ปีแต่มาเตรา
ยังไม่ตายครับมาถึงวันหนึ่งครับรัฐบาลเริ่มเห็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็เลยเข้ามาทำความสะอาดซ่อมแซมและรีโนเวทครั้งใหญ่บ้านถ้ำเก่าๆถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นโรงแรมบูติกสุดหรูเป็นร้านอาหารระดับมิชลินจนกระทั่งในปี 1993 องค์การยูเนสโกก็ได้ประกาศให้ที่นี่เป็นมรดกโลกอย่างเป็นทางการและจากเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยถูกตราหน้าว่าเป็นความอัปยศของอิตาลีปัจจุบันมาเตรากับกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่สวยคลาสสิกและมีเสน่ห์ที่สุดชนิดที่ว่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องขอมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งรวมถึงภาพยนตร์อย่างเจมส์บอนด์ 007 ภาค No Time to Die ก็ยังเลือกเมืองมาเตราเป็นหนึ่งในฉากถ่ายทำในหนังด้วยและนั่นแหละฮะคือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะมาดังจริงๆก็ตอนที่เจมส์บอนด์นะครับมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่ก็โด่งดังไปเลยทีนี้กลายเป็นที่รู้จักข้างในมันจะมีโบสถ์เยอะมากซึ่งบ้านโบสถ์ต่างๆที่เขาอยู่กันเนี่ยข้างในเนี่ยฮะมันสร้างตามหินเลยเห็นปะตามเป็นถ้ำเจาะเข้าไปในถ้ำแล้วก็สร้างหมายความว่าหลังคาบ้านหลังนึงอาจจะเป็นพื้นบ้านของบ้านอีกหลังนึงก็ได้จริงที่พักเรามันก็เป็นใช่ที่พักเราก็เป็นหินเห็นไหมเป็นหินก็คือเขาสร้างรวมกันไปเลยอะมหัศจรรย์เหมือนกันเนาะคือรอบนอกเนี่ยฮะก็จะเป็นเมืองใหม่เนาะสร้างแบบทุกอย่างก็เหมือนเมืองอื่นในอิตาลีนะครับแต่ว่าฝั่งเนี้ยก็จะเป็นซาซีนะครับเป็นเมืองถ้ำนะครับคนที่เคยอยู่สมัยก่อนเขาก็เรียกว่ามนุษย์ถ้ำก็ได้เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่อยู่แบบเนี้ยมาจนถึงยุคสมัยใหม่อ่ะเขาก็ยังอยู่ถ้ำกันแบบเนี้ยจนมาไม่ประมาณ100 ปีนี่เองนะฮะที่เขาเพิ่งมามีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการมาแบบโหจัดการอะไรเงี้ยแต่เมืองก็ดูเหงามากนะดูสิโอเคจุดที่เราจะเดินไปนะครับมันเป็นจุดชมวิวฝั่งเมืองใหม่นะครับก็คือจากเมืองใหม่เนี่ยจะมองไปเห็นฝั่งเมืองเก่าที่เรากำลังจะเข้าไปข้างในเนาะเพราะนั้นเราจะดูจากข้างบนก่อนแล้วเราค่อยลงเข้าไปในเมืองนะครับอันนี้ครับบนนี้คือฝั่งเมืองใหม่หมดแต่ฝั่งที่เห็นวิวคือตรงนี้นะยิ่งใหญ่มากนี่คือฝั่งเดียวนะมันจะมีอีกฝั่งอีกด้านหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะล่องเดินลงไปแล้วก็ตรงโน้นจะเห็นโบสถ์อันหนึ่งที่เป็นโบสถ์หินเป็นหินทั้งก้อนนะครับแล้วก็เจาะเข้าไปในภูเขาคือเป็นถ้ำแล้วก็สร้างเป็นโบสถ์เขาบอกว่าช่วงแบบเย็นๆนะฮะแสงโกลเด้นเอาที่นี่จะสวยแบบสวยเวอร์แต่ว่าต้องรออีกสักพักมีโรงแรมอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นแบบ luxury hotel หรือ and spa แต่จริงนะมีกระเป๋าดูมาลำบากมากเขามีโรงแรมในนี้เลยนะครับก็เขาบอกว่าบ้านถ้ำหลายๆหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นร้านไฟน์ไดนิ่งบ้างเปลี่ยนเป็นโรงแรม5 ดาวบ้างเนี่ยเคปอะไรนะอะควาติโอเคปลักชัวรี่โฮเทลแอนด์สปานะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแต่ว่าคิดว่าเขาน่าจะมีสตาฟไปรับกระเป๋านะเดาโดยปกติเขาจะต้องมายกให้ไม่งั้นก็จะเข้าทางถนนหลักมันจะแบบใช่ก็เดี๋ยวลองดูโอเคเนี่ยทุกคนก็แต่ละหลังส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นที่เที่ยวเนาะเป็นที่พักเป็นห้องนี่ก็ห้องของโรงแรมฮะอันนี้คือห้องของโรงแรมที่เมื่อกี้เราพูดถึงเลยมีถนนรถวิ่งอยู่ข้างในด้วยนะครับเพิ่งเห็นนี่จักรยานปั่นได้มีร้านขายของที่ระลึกซึ่งเขาทำน่ารักมากนะลายเป็นแบบอย่างเงี้ยมีถนนที่รถวิ่งเข้ามาได้อยู่นะอันนี้เป็นคาเฟ่ที่เขาแนะนำนะฮะว่าควรมานั่งกินแต่ว่าเราจะไปโบสถ์ก่อนนะครับคือซานตามาเรียเพราะว่านี่เป็นโบสถ์หินนะที่เขาเจาะเขาสร้างขึ้นมาเลยเนี่ยทุกคนลองดูดิว่าเขาสร้างทะลุเป็นถ้ำนะฮะเจาะเข้าไปในหินในภูเขาเลยอ่ะนี่คือทางเข้าโบสถ์นะฮะซานตามาเรียโหเขาก็เก่งมากเนาะแบบเจาะถ้ำแล้วก็ทำให้มีลวดลายได้นะแล้วก็มีการวาดนะครับลงไปตามส่วนต่างๆเนี่ยเขายังคงมีภาพนะครับจิตรกรรมที่
ที่อยู่ตามฝาผนังยังเห็นร่องรอยอยู่นะคือมีร่องรอยอยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบชัดแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยหินแต่ละก้อนที่หักเนี่ยมีจิตรกรรมฝาผนังวาดอยู่นะหมดแล้วนะครับ 4.5 ยูโรคือจริงมันไม่ได้ใหญ่นะมันเล็กมากแต่ว่าถ้าคิดว่าเป็นคนสมัยก่อนทำขึ้นมานี่คือแบบต่อภูเขาแล้วสร้างก็มหัศจรรย์เลยนะ จริง เก่งตอนแรกตั้งใจมาคาเฟ่นี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่ไม่มีที่นั่งเขาจะให้เบาะเรามาคนละอันแล้วก็ไปนั่งไหนก็ไป ตรงไหนก็ได้เลยเหรอ ใช่นี่ไงเขาจะมีเบาะอย่างนี้ให้ 5 โมงครึ่ง อ๋อเปิด 5 โมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปคาซากอสตาก่อนนะครับซึ่งในนี้มันจะมีจำลองแบบการใช้ชีวิตของคนที่เขาอยู่ในถ้ำอ่ะให้เราดูคนละ8 ยูโรนะครับต้องรอด้วยนะคือเขาไม่ได้ให้เข้าเลยนะต้องแต่ว่าข้างในมันเล็กเขามีให้โหลดแล้วก็ดูเป็นแบบซาวด์ประกอบเขาบอกว่าในห้องเนี่ยจะวางทุกอย่างเหมือนที่เขาใช้ชีวิตจริงเป๊ะๆเลย คือในถ้ำเดียวครับอยู่กันทุกคน10 คนห้องครัวห้องนอนห้องกินห้องเลี้ยงสัตว์คอกสัตว์รวมที่นี่หมดในที่เดียวนะฮะ ถ้าใครจินตนาการไม่ออกนะครับว่าความเป็นอยู่ของคนที่นี่เขาลำบากเบอร์ไหนนะฮะปัจจุบันเนี่ยในโซนซัสโซคาเวโอโซเนี่ยเขามีบ้านที่จำลองสภาพแวดล้อมตอนนั้นเอาไว้ให้เราดูครับที่นี่เรียกว่าคาซากรอตตาดิวิโกโซลิตาริโอพูดง่ายๆครับมันคือบ้านถ้ำของจริงที่เขาเนี่ยเซตเข้าของเครื่องใช้ต่างๆให้เหมือนกับวิถีชีวิตของชาวบ้านเป๊ะๆนะครับก่อนที่จะถูกรัฐเนี่ยสั่งอพยพออกไปในห้องแคบๆทึบๆที่เราเห็นเนี่ยนะคือบ้านที่คนในครอบครัวต้องนอนเบียดกัน 6-10 ชีวิตฮะหรือบางบ้านเนี่ยเยอะกว่านี้อีกนะและพื้นที่แคบๆครับห้องเดียวตรงนี้คือทำทุกอย่างครับใช้ทำงานกินข้าวนอนเลี้ยงลูกส่วนเตียงแค่นี้ก็ต้องนอนอัดรวมกันส่วนเวลากินข้าวทุกคนจะมานั่งล้อมวงครับตักกินจากชามใบใหญ่ตรงกลางแค่ใบเดียวแต่ที่พีคคือแม้แต่กระโถนขับถ่ายนะครับก็ยังคงเอาซุกไว้ใต้เตียงในห้องนี้เนี่ยแหละครับที่หนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมไม่ได้มีแค่คนอยู่เท่านั้นนะแต่มีคอกสัตว์อยู่ด้วยฟังไม่ผิดครับคนกับสัตว์ต้องนอนในถ้ำเดียวกันหมดนะครับซึ่งสาเหตุที่เขาเนี่ยต้องเอาสัตว์เข้ามานอนด้วยเนี่ยครับเพราะว่ายุคนั้นนะครับสัตว์เป็นสมบัติที่มีค่ามากและที่สำคัญคือในหน้าหนาวพวกเขาต้องอาศัยความอุ่นจากตัวสัตว์แทนผ้าห่มเพื่อคลายหนาวนั่นเองนะแต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือทั้งกลิ่นเหม็นแมลงเชื้อโรคและสิ่งปฏิกูลต่างๆมันคละคลุ้งและหมักหมมอยู่กับคนตลอดเวลาและด้วยสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่แบบนี้ทำให้ช่วงหนึ่งอัตราการเสียชีวิตของเด็กทารกที่นี่พุ่งสูงถึง 50% แล้วเนี่ยครับทุกคนในบ้านก็คือคอกสัตว์ก็อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเลี้ยงม้าก็อยู่ตรงนี้เลยนี่เหมือนจะมีช่องมีรูระบายออกไปอันนี้ผมไม่แน่ใจมันใช่ห้องน้ำไหมเตียงเลี้ยงเด็กนะฮะแล้วก็เตียงของครอบครัวคืออยู่กันแบบนี้เลยห้องเดียวเหมือนนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวครับตั้งอยู่ตรงกลางนี่คือห้องครัวเขาจริงๆมันก็ดูดีนะหมายถึงว่าถ้าพอรู้ว่าอยู่รวมกันหมดมันก็ดูลำบากห้องน้ำคือตรงนี้นะครับสรุปอันนั้นไม่ใช่ห้องน้ำนะนี่ห้องน้ำมีแค่นี้เลยคือก็ต้องเอาใส่ถังนี้แล้วก็เอาไปทิ้งเองรูเมื่อกี้เราเห็นคือไว้เก็บน้ำเป็นน้ำดื่มนะ มันก็มีคนโมเดล น้ำใช่แต่คงไม่มีใครลงไม่มีใครใช้แน่อันนี้ก็ไว้ซักผ้าอันนี้ก็ถังไว้ตักน้ำโอเคเข้าใจแล้วนี่ไว้เก็บน้ำใช่อันนี้คือแมปของเมืองนะฮะแต่นี่ก็คือปัจจุบันแล้วนะจะสังเกตว่าที่เนี่ยมีโบสถ์เขาบอกว่ามีโบสถ์ทางศาสนาเยอะมากไม่รู้ผมอ่านมาเขาบอกว่ามีประมาณแบบ150เยอะจริงๆแต่แค่ในรูปนี้ประมาณ29แล้วนะฮะอันนี้ภาพความเป็นอยู่จริงนะครับในยุคนั้นภาพนี้คือปี1949นะครับเขาบอกว่านี่คือส่วนของเขาเรียกว่าอะไรเป็น store room เหรอ for snow in Vico คือเขาต้องเก็บหิมะไว้ข้างใต้ดินด้วยเหรอคือเหมือนในอดีตมันร้อนมากแล้วมันไม่มีแบบวิธีการคลายร้อนเลยก็คือจะต้องเก็บหิมะเอาไว้แล้วเขาก็ในสมัยนั้นเขาคิดว่าหิมะเหมือนเป็นแบบพรจากฟ้าตกลงมาเขาก็เลยพยายามที่จะเก็บไว้เอาไว้ใต้ดินแล้วก็มีแบบว่าเหมือนช่วงที่มันเย็นมากๆเขาก็จะพยายามปิดประตูบ้านเอาไว้เพื่อให้หิมะมันเกาะประตูเพื่อที่จะได้เอาหิมะเก็บมาเป็นแบบพวกน้ำแข็งแล้วเอาไปขายได้แล้วก็หลังจากนั้นมันถึงจะมีแบบว่าช่วง early 1900ตู้เย็นเริ่มมาก็เลยค่อยมาใช่มันก็มีคอนดิชันว่าแบบห้ามขายน้ำแข็งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะแบ่งน้ำแข็งหิมะ2แบบก็คือเป็นแบบสะอาดกับแบบไม่ค่อยสะอาด
ซึ่งก็เอาไปใช้แตกต่างกัน ก็แปลว่าช่วงหิมะตกเขาก็มาเก็บหิมะกัน เห็นบ้านเขาจริงๆเราก็ทึ่งอยู่นะคือจริงๆมันไม่ได้เป็นภาพแบบมนุษย์ถ้ำยุคหินอะไรขนาดนั้นนะก็คือเป็นบ้านคนแบบ จริงๆเอาจริงค่อนข้างสูง เป็นบ้านคนในปัจจุบันนั่นแหละเพียงแต่ว่า ใหญ่กว่าคอนโดสมัยที่ แต่ว่ามันแค่ดูแออัดเพราะว่าคนมันอยู่เยอะ แล้วมันใช้ มีสัตว์ ทำทุกอย่าง ด้วย มันโหดต้องเป็นคอกเลี้ยงสัตว์ด้วยแค่นั้นเองโอเคฮะเราจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะจะต้องทะลุทางไป ก็เก็บร้านแล้ว คือโมเดลของเมืองนี่เหรอโอ้โหมันจริงๆมันสวยมากนะเมืองเนี้ยอันนี้เป็นร้านนะครับชื่อว่า Momad Gallery มี Contemporary Art แล้วก็มีขนมขายต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกหลังนะครับที่ยังสมบูรณ์อยู่คือบางหลังเนี่ยก็พังแล้วเขาก็ปล่อยร้างไปในอย่างแถวเนี้ยก็คือไม่มีใครอยู่นะครับเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าฝั่งนู้นนะครับมันจะมีถ้ำเห็นปะเขาก็บอกว่าถ้ำตรงนั้นก็เหมือนมีคนใช้อยู่เหมือนกันแล้วก็บางคนนะครับเขาจะขับรถไปด้านนู้นแล้วก็ไปในถ้ำแล้วก็ถ่ายย้อนกลับมาที่เมืองก็จะเห็นกรอบถ้ำเนี่ยเป็นเหมือนแบบกรอบรูปอะไรเงี้ยน้องไม่มาน้องเข้าบ้านนี่บ้านใครไม่รู้แต่ว่าบ้านคนแหละนะฮะ ไม่นี่ค่ะ อันนี้เขามีธงนะแล้วก็มี ไม่นี่ค่ะ รูปคนถือนาฬิกา something แถวนี้ก็เป็นโรงแรมหมดเลยเนาะนี่ครับเป็นโฮเทลรีสอร์ทเป็นไวน์เนอรี่แบบสวยมากเป็นโรงแรมหรูๆทั้งนั้นนะฮะอยู่กลางเมืองเลยแต่ว่านี่ฮะเราจะไปตรงคาซาโนฮาตรงนี้เขาบอกจะมีให้ดูนะครับประวัติศาสตร์ของมาเตราด้านนี้เหมือนจะเป็นจัตุรัสนะฮะโอ้ยิ่งใหญ่สวยงามมีของขายมีโรงแรมอย่างดีเขาบอกว่าที่นี่จะมีให้ดูประวัติศาสตร์ของเมืองนี้นะฮะ The Visible Sussy and Extraordinary Journey Through the History of Matera ครับถ้าช่วงเดือนนี้ปิดประมาณ1 ทุ่มนะครับก็คือเขาฉายเป็นรอบนะครับซึ่งเราดูรอบ5 โมง 25จริงมันมีจุดให้เที่ยวเยอะกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะเอาจริงเรามาถึงตอนนี้บ่าย 3นะครับแอบช้าไปหน่อยนึงจริงๆผมว่าถ้า full day น่าจะกำลังดีเพราะว่ามันมีประวัติศาสตร์น่าสนใจนะครับแล้วก็แลนด์สเคปเขาสวยมากอันนี้พูดจริงๆนะดูโอโมเนี่ยคือโบสถ์หลักของเมืองก็เรียกง่ายว่า1เมืองเนี่ยจะมีแค่อันเดียวส่วนบาซิลิก้าเนี่ยจะต้องเป็นโบสถ์ที่พระสันตะปาปาเนี่ยยกย่องเป็นพิเศษเหมือนแบบเป็นตำแหน่งที่มอบให้มีได้หลายแห่งในเมืองนึงละกันแล้วก็คนที่ดูแลใหญ่สุดเนี่ยของดูโอโมจะเป็นพระสังฆราชหรือว่าบิชอปก็คือเขาจะให้นั่งดูจอตรงนี้เป็นจอเล็กๆเราก็สามารถที่จะเข้าใจประวัติศาสตร์ของได้แล้วมีรอบฉายของเรามันแบ่งเป็น2เขตนะครับมีซานโซบาริซาโนแล้วก็ซานโซคาวิโอโซนี่นะเขาตามรอยหนังนะภาพยนตร์ที่เคยมาฉาย The Wolfเรียบร้อยนะครับประมาณ25 นาทีกว่า7 ยูโรต่อคนอันนี้ผม recommend นะว่าควรมาฟัง
เข้าใจประวัติมากขึ้น เดินแล้วอาจจะอินขึ้น แล้วมันได้เห็นภาพในตอนที่เขาเป็น ในอดีต เป็นบ้านที่แบบมันคือเขาใช้คำว่าสลัมเมื่อก่อนเนี่ยมันอย่างนั้นจริงๆคือแบบถ้าทุกคนเห็นภาพที่ขึ้นตอนนี้ก็คือเป็นแบบเลี้ยงหมูอะแล้วแบบในบ้าน อยู่ คื กับ แบบ หมู สกปรกมากอะดูแบบความเป็นอยู่สุขอนามัยคือไม่ดีเลยนะฮะจนกระทั่งที่แบบว่ารัฐบาลเขามาสร้างไอ้บ้านข้างบนให้แล้วคนก็ย้ายเอาหมดแล้วมาเทรากลายเป็นเมืองร้างไม่มีใครอยู่เลยน่าเศร้าใช่ป่ะแล้วก็สุดท้ายครับเขาก็มีการแบบมีหนังเริ่มมาถ่ายมีอะไรแล้วเขาก็มีการกลับมารีโนเวทกลับมาฟื้นชีวิตให้มาเตราอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนที่มาเตราเขาได้ยูเนสโกอ่ะโอ้ช็อตที่แบบเขามีถ่าย คน ช็อ แบ ต บปรบมือ คนเฮก็คงเป็นคนที่เนี่ยแหละเขาก็ดีใจครับคือมันถูกเปลี่ยนจากสถานที่ที่แบบเหมือนความอัปยศมาก่อนกลายมาเป็นแบบเมืองยูเนสโกแล้วก็ทุกวันนี้ทุกคนจะเห็นว่าโรงแรม5 ดาวอยู่ในบ้านถ้ำเยอะมากซึ่งยูเนสโกกำหนดเลยนะครับว่าคุณจะตกแต่งข้างในหรูหราแค่ไหนก็ได้แต่ภายนอกห้ามไปยุ่งเพราะนั้นมาที่นี่จะได้เห็นอะไรที่มันเป็นแบบออริจินอลจริงๆและนี่คือมาเตราครับคนดูอดีตเมืองถ้ำหรูหราไหมมีเบนซ์จอดขนาดเปิด Google Map ยังลงได้ที่เนี่ยมันเหมือนเขาวงกตนะถ้ามองจากมุมสูงมามันไม่เป็นแบบแผนนะเอาง่ายๆไม่ได้เป็นตารางไม่ได้เป็นอะไรคือมันแบบซอยไหนจะมีก็มีคดเคี้ยวบ้านก็สร้างตามแบบแนวไหลเขาไปเรื่อยๆฮะแล้วคนที่นี่เลยเขาอยู่นี่นะฮะประตูบ้านเขาหมาเขาก็เดินลงบันไดทุกวันพอดีเมื่อกี้ผมสงสัยใช่ไหมฮะว่าแล้วบ้านทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของใครคือเขาซื้อยังไงเพราะว่าพอเขาย้ายออกเนี่ยรัฐบาลคือเขามีเงื่อนไขตอนที่เขามีโรคระบาดเขาย้ายคน 15,000 คนออกขึ้นไปอยู่ข้างบนฮะสร้างที่ใหม่ให้อยู่ฟรีโดยเงื่อนไขคือกรรมสิทธิ์ที่เดินทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของรัฐบาลทันทีคือแลกกันน่าจะเป็นฟิลนั้นแลกกันนะฮะแล้วก็พอมันเป็นของรัฐแล้วเนี่ยครับประมาณ 70-80% เป็นของรัฐหมดยกเว้นพวกของเอกชนบางอย่างกับของโบสถ์ที่ยังเป็นเล็กน้อยยังเป็นกรรมสิทธิ์เดิมอยู่ทีนี้พอมันมีการเข้ามาฟื้นฟูใช่ไหมครับรัฐเขาให้เช่าระยะยาว99 ปียกเว้นบางคนที่เป็นเจ้าของอยู่แล้วก็มาได้เลยแล้วตอนหลังเนี่ยเขาบอกมีการเปลี่ยนระบบพอสมควรคือพอมันเป็นยูเนสโกมันก็กลายเป็นว่าโอ้ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของใช่ไหมใช่เขาเลยบอกว่าซื้อขาดได้คือบางเจ้าเนี่ยยื่นเรื่องซื้อขาดได้ก็ขอซื้อขาดหรือบางโรงแรมเนี่ยเขาเป็นของตระกูลเขาอยู่แล้วเอกชนเขาก็มาทำงานเขาก็มาทำต่ออันนี้ก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมแบบคนที่มาอยู่เลยไม่ใช่คนดั้งเดิมเป็นแบบคนที่มาซื้อที่หลังวันนี้เรากำลังมาถนนนะครับที่เป็นโลเคชั่นถ่ายเจมส์บอนด์007แล้วก็ The Passion of the Christ ด้วยก็เป็นระเบียงธรรมชาติฮะมองเห็นภูเขามองเห็นอะไรต่างๆนะสวยดีไออันที่เราคิดว่าเป็นต้นไม้เมื่อกี้มันคือ exhibition ซึ่งมันเป็น exhibition ที่แบบว่ามีรอบเมืองก็จะแตกต่างออกไปเดินดูได้แต่เราจะไปจุดหนึ่งที่ผมไปเห็นรูป reference มาแล้วผมก็นั่งหาเทียบเองว่ามันคือจุดไหนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปกันเพราะผมคิดว่าตรงนั้นสวยมากโอ้ทุกคนละถ้ำบางถ้ำมันใหญ่แบบย้ายแบบสูงมากจุดที่ผมบอกครับผมเซิร์ชมาคือมันชื่อว่า Via di Addocio นะฮะตรงนี้ฮะเมืองน่ารักมากเลยชอบแบบแดดร่มแล้วแบบบรรยากาศนี่เป็นหนึ่งในเมืองอิตาลีที่ผมมาแล้วผมแบบประทับใจนะคือวิชวลคือสวยมากประวัติศาสตร์ดาร์กใช้ได้แต่มีความน่าสนใจคือถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้ว่าเมื่อก่อนที่นี่มันเป็นถ้าจะเป็นสลัมชุมชนแออัดในอิตาลีมาก่อนนะฮะทุกวันนี้คือที่เคยอยู่แบบคนอยู่แบบลำบากกลายเป็นโรงแรม5 ดาวกลายเป็นร้านไฟไดนิ่งหมดแล้วอ่ะนี่คือในซอยเขาก็จะมีแบบร้านเยอะมากแล้วเป็นแต่ร้านแบบดีๆหรูหราทั้งนั้นเลยโซนนี้กั้นเพราะว่าเป็นบ้านร้างหมดเลยนะฮะตรงนี้เหมือนเป็นอีกจัตุรัสหนึ่งนะโบสถ์เยอะมากเดินแล้วก็เจอแล้วประดับไฟตอนกลางคืนน่าจะเปิดไฟหอนี้เราขึ้นมามันจนเชื่อมกับเมืองใหม่แล้วใช่มันขึ้นมาจนเชื่อมเมืองใหม่นะโบสถ์อีกแล้ววนกลับมาที่แรกครับคนเยอะมากมีร้องเพลงด้วยเดี๋ยวขอดูเมืองอีกรอบนึงยามพระอาทิตย์ตกดินและ
สิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับคือเรื่องของกินนะอาหารหลายเมนูเนี่ยเป็นสไตล์ที่คนอิตาลีเรียกว่าคูชิน่าโปเวราครับเรียกง่ายคือครัวของคนจนนี่แหละเพราะก็อย่างที่เราเล่าไปนะครับว่าในอดีตชาวเมืองไม่มีเงินไปซื้อวัตถุดิบแพงๆพวกเขาก็เลยต้องสร้างเมนูอาหารของตัวเองขึ้นมาจากของที่มีอยู่อย่างแรกคือขนมปังมาเตราครับมันคือขนมปังที่มีส่วนผสมแค่แป้งน้ำเกลือแล้วก็ยีสต์ธรรมชาติและด้วยความที่ว่าชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเตาอบส่วนตัวแต่ละบ้านเขาก็เลยต้องเอาแป้งที่ตัวเองนวดแล้วเนี่ยไปอบร่วมกันในเตาอบสาธารณะแต่ทีนี้จะรู้ได้ยังไงครับว่าก้อนไหนของใครแต่ละบ้านเขาก็เลยต้องมีตราประทับทำเป็นสัญลักษณ์ไว้บนแป้งและที่เขาต้องอบเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เพราะว่าในสมัยก่อนชาวบ้านไม่ได้อบขนมปังได้บ่อยๆเขาเลยต้องทำก้อนใหญ่ครับแล้วก็เปลือกหนาเข้าไว้ก่อนเพื่อจะได้เก็บเอาไว้กินได้นานๆอย่างที่2คือออเรเคียเต้ครับหรือว่าพาสต้ารูปหูมันเป็นเส้นที่หน้าตาแปลกนะฮะแล้วไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนวิธีการทำเนี่ยเขาจะปั้นแป้งเป็นก้อนเล็กๆแล้วใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางให้บุ๋มลงไปซึ่งรอยบุ๋มเนี่ยแหละที่คอยอุ้มน้ำของซอสเอาไว้เวลาที่เรากินเนี่ยจะได้รสชาติของซอสแบบฉ่ำๆเต็มปากเต็มคำเลยนั่นเองจะมากินร้านนี้นะครับ Trattoria del Calvesio ส่วนร้านตรงข้ามนี่คือสร้างในหินเลยทุกคนที่เนี่ยเขาจะมีขนมปังที่ผมถ่ายให้ดูเห็นปะที่เป็นก้อนใหญ่ๆเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองมาเตล่าครับได้รับสถานะเป็น PGI นะครับคือ Protected Geographical Indication จากยุโรปหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ด้านนอกเปลือกมันแข็งจริงด้วยก็เป็นขนมปังนุ่มๆนะส่วนที่เอิญกำลังกินนะเขาเรียกว่า Orecchiette alla Materana ก็คือเป็นพาสต้าที่เป็นรูปคล้ายๆกับหูอันเล็กๆซึ่งมันเป็นจริงๆแล้วมันมาจากแคว้นอะไรสักอย่างแต่ว่ามันเป็นที่นิยมที่นี่ที่มาเตราเขาบอกว่ามันทำจากแป้งสาลีดูรัมนะครับกับน้ำไม่ใส่ไข่เพราะว่าไข่แพงใช่เมื่อก่อนมันจะเป็นพาสต้าที่แบบมากับซอสเซจแล้วเขาก็ให้ชีสมาเพิ่มด้วยเผื่ออยากจะโรยผัดมากับซอสมะเขือเทศแล้วก็ตัวเส้นมันจะเป็นพาสต้าแบบนี้ไม่เคยกินเหมือนกันนะที่เป็นรูปหัวก็ต้มมาแบบอัลเดนเต้แล้วก็รู้สึกว่าซอสมันเคลือบเส้นดีแล้วก็พวกโปรตีนจะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นหมูนะแล้วก็มีเห็ดคือมันเป็นพาสต้าที่โอเคไหมดีคือปกติหมายถึงว่าร้านพาสต้าส่วนใหญ่อิตาลีมีให้สั่งไหมเนี่ยถ้าเป็นรูปทรงนี้ไม่ค่อยเห็นก็คือมันก็เป็นของเฉพาะในย่านนี้ในโซนนี้นะฮะโอเคถ้าใครอยากลองก็มากินที่นี่นะกลับโรงแรมครับไปดูกันครับวิวโรงแรมเราจะเห็นแบบไหนสวยมากเดี๋ยวตั้งทำแลบรอสวยเนาะประมาณนี้แหมตอนนี้มืดพอดีอ่ะสั่งเครื่องดื่มมานั่งกินแล้วก็ดูปลาที่ตกใช่ดีมากใช่สวยมากมากนะผมให้มาเทราเนี่ยติดเอาท็อปไฟให้ท็อปไฟอิตาลีแล้วนะมาไม่ได้อยู่นานแต่ว่าเอาแลนด์สเคปความชิลความสวยเมืองแล้วประวัติศาสตร์น่าสนใจโดยรวม1 ใน 5ให้1 ใน 5เลยดีจริงเลยควรมาอันนี้ผมเลยคอมเมนต์เลยผมคิดว่าน่าจะยังไม่ค่อยมีคนไทยมาเที่ยวเท่าไหร่ยังไม่แมสในคนไทยคงมีคนไทยมานะไม่ได้แบบว่าไม่มีนะมีแหละแต่ว่ายังไม่แมสไม่แต่คิดว่าขนาดเอาแค่วันนี้เราเดินดูก็ยังไม่ค่อยเห็นคนเอเชียอะไรเห็นน้อยมากไม่ต้องมาหน้าร้อนเหมือนเราก็ได้นะครับผมว่าหน้าอื่นน่าจะชิลกว่านี้แต่หน้าร้อนเวลาพระอาทิตย์ตกมันจะสวยไงก็ใช่หน้าร้อนมันก็มีข้อดีคือมันสว่างนานเที่ยวได้เยอะโอเคถึงห้องนอนแล้วฮะพรุ่งนี้ตอนเช้ากินข้าวนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งพยายามจะทำเวลาให้ทันนะฮะเมืองนี้ดีมากจริงสวยมากนอนแล้วนะครับ
กูดไนท์บ๊ายบายอรุณสวัสดิ์นะฮะมาดูเมืองยามเช้ากันสวยมากจะบอกว่าโรงแรมนี้ดีมากนะครับคือวิวสวยก็คือมันเป็นคือต้องบอกก่อนว่าจะมานอนโรงแรมเนี้ยถ้าเกิดคุณเลือกโรงแรมในเมืองเก่าอ่ะมันจะหาที่จอดรถไม่ได้เพราะว่ามันไม่ให้เอารถเข้านะครับพอรถเข้าไม่ได้เนี่ยปัญหาก็คือคุณต้องจอดไกลแล้วก็ต้องมายกกระเป๋าเข้าไปใช่ไหมแต่ที่โรงแรมเนี้ยเรามาจอดข้างหน้าได้เลยแล้ว2:30นะครับเราค่อยเอากระเป๋าอ่ะไม่ใช่เอารถไปจอดที่จอดใต้ดินซึ่งเขามีเอาไว้ให้นะแล้วก็สตาฟโรงแรมน่ารักมากครับดูแลดีอธิบายละเอียดเดินเข้าเมืองเก่าก็ง่ายแล้วก็อยู่รอบนอกนิดนึงรถก็เลยจอดได้ดีฮะแนะนำตามชื่อที่ขึ้นตอนนี้เลยครับและนี่คือมาเทรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเทปนี้สนับสนุนโดยเก๋ามันไก่มันเนื้อนะครับของเราเองและร้านผมเพิ่งเปิดใหม่ที่พารากอนนะฮะใครที่แบบว่าชอบฟีลแบบอาหารอร่อยๆครับไป I Want Bite ชั้น 5 โซนเน็กโทเปียแล้วตรงจริงๆมันเป็นเพจเฟรนลี่ด้วยนะครับพาน้องหมาไปได้หรือใครไม่ได้เลี้ยงหมาก็ไปนั่งกินข้าวได้ปกติครับและอยากให้ทุกคนรู้นะครับตอนนี้หลัง 4 ทุ่มคุณเข้าพารากอนได้นะครับเพราะว่าโซนเน็กโทเปียชั้น 5A ครับมีร้านชื่อ Human Friendly ก็เป็นร้านของผมกับเพื่อนเองนะครับเป็นบาร์กลางคืนดนตรีจัดเต็มมากนะก็เข้าไปลองดูกันได้ใครที่แวะไปเที่ยวพารากอนนะครับส่วนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะแล้วก็สมัครสมาชิกได้โอเคครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย